ลำบากที่ผายอย่าเพิ่งด่าว่าคนหัวล้านอย่าเพิ่งประจานว่าคนหัวล้านไม่ดีล้านบางคนถึงกับเป็นแต่ที่ล้านมั่งล้านมีล้านที่ดีมีมากมายผมจะกล่าวเล่าให้ท่านฟังถ้าล้านหน้าล้านหลังเขาเรียกว่าล้านผู้ใหญ่ถ้าเว้าหน้าหน่อยเขาเรียกว่าล้านรอยควายพอเดินผ่านมาเห็นแต่ไกลมันใช่ไล่ชวนมองลานย่างให้ที่ตรงกลางหัวแดงเขาเรียกชะโดตีแปลงล้านนี้กำแหงเหลือที่